ป่าหน่วยครับป่าหน่วยการช่างครับวันนี้มาลง3 คันกับไทยเจริญการช่าง3 คัน30 กว่าไร่ครับลองเทสใหม่ลองกำลังเครื่องลองระบบใหม่30 ไร่3 คันครับวันนี้
มาแล้วครับคันหน้า ไทยเจริญป่าหน่วยครับไทยเจริญป่าหน่วยขับโดยไมล์เจ้าของรถขับเองไทยเจริญป่าหน่วยครับไทยเจริญป่าหน่วยปี 2020ขับโดยเจ้าของรถไมล์กันวันนี้มีแต่ไทยเจริญทั้งหมดครับ3 คันไทยเจริญป่าหน่วยไทยเจริญการช่างตามมาด้วยกันติดๆ2 คันเต็มมาแล้วครับ1 คันคันท้ายไทยเจริญการช่างปี 2020